ดีเช่นเคยครับ ก็ส่งงาน1ตัวนะเป็นเวทของ 48cc ในคาวาซากิก็ตัวนี้จริงๆมีท่อสูตรเพิ่มแต่ท่อลูกค้าฟิกมา ก็ท่อยังไม่ได้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ลองเทสให้คาบูปรับ15มิลไม่มีอะไรมากร้าน Easy Start ของมาเทนเสื้อลูกสวยกริบงานสีก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายตัวเครื่องยิงทรายน้ำทั้งชุดนะครับชุดหางเบิกใหม่โอซากิมันติดกับแรบบิทเนี่ยที่เป็นแรบบิทตัวแท้โรบินเห็นไหมเนี่ยติดมาหางมันเบิกใส่ให้เลยครับตัวเครื่องก็หลักๆก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากมายเป็นงานที่ผมก็ทำตามสั่งอยู่แล้วล่ะส่วนหน้าไอ้พวกทีดีนี่จะเห็นเป็นผมจะทำเป็นงานแปลงครับพวกเวทรุ่นใหญ่ๆเสื้อ48นะครับสังเกตนี่ครับรหัส48ดูได้จะมีบอกอยู่ตรงนี้นี่คือรหัสของ48ถ้า40มันก็จะเขียน J8 นะของมันลูกสูบ4มิลตัวนี้ช่วงชัก 3.2 มิลคร่าวๆสำหรับชุดนี้หางยาว160นะวัดจากนี้ถึง160หัวเกียร์มาทั้งชุดตรงขอบแบบนี้เลยนะครับหลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเทสเครื่องให้ฟังเครื่องต่อก็ถังก็เป็น G45L ท่อเป็นท่อของ48พ่นปุ๋ยนั่นแหละครับผมใส่เทสให้เฉยๆหูหิ้วใส่ให้นะก็ชุดไฟก็เป็นชุดไฟแท้นะแล้วก็ปลั๊กแท้เหมือนกันนะเนี่ยปลั๊กแท้เลยสายไฟแท้มีฉนวนหุ้มให้อีกชั้นหนึ่งนะนี่ชุดนี้งานสีผมก็อาจไม่เนียนเท่าไหร่นะก็งานสีก็พอดูได้หลักๆก็ประมาณนี้ครับเทสเครื่องให้ฟังกัน